พิธีตอกเสาเข็มมงคลต้นแรกสถาปนาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตวันอาทิตย์ที่ 30 มิถุนายน พุทธศักราช 2562ด้วยความกตัญญูกตเวทิตาที่มีต่อมหาปูชนียาจารย์พระเดชพระคุณพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรน้อมนำคณะศิษยานุศิษย์พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญทั้งยังได้เดินตามคำสอนของท่านด้วยการปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนากลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์เตรียมภาชนะใจให้พร้อมต่อการรองรับบุญใหญ่ในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีและพิธีตอกเสาเข็มมงคลต้นแรกสถาปนาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรไว้เป็นศูนย์รวมจิตใจชาวพุทธในภาคใต้ณช่วงเวลานี้เต็มเปี่ยมไปด้วยกระแสบุญที่ทับทวีไม่ขาดสายเป็นบรรยากาศของความสงบกับการได้น้อมนำใจมาตั้งไว้ณฐานที่ตั้งดั้งเดิมคือศูนย์กลางกายฐานที่ 7ต้นทางสว่างหนทางแห่งความสุขที่แท้จริงของชีวิตความปลื้มปีติยินดีอิ่มเอิบล้นดวงใจพุทธศาสนิกชนเมื่อริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าบรมเศรษฐีสถาปนาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเคลื่อนเข้าสู่ศูนย์กลางพิธีณศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตการทอดผ้าป่านับเป็นมหากุศลใหญ่ที่ยังใจคณะประธานผ้าป่าทุกคณะให้เบิกบานสว่างไสวภาพในวันนี้สะท้อนให้เห็นถึงความรักความสามัคคีของชาวพุทธจึงได้ปรารภเหตุอันเป็นมงคลพร้อมใจกันสืบสานพระพุทธศาสนาให้ดำรงคงอยู่คู่แดนใต้ทุกท่านในที่นี้คือยอดนักสร้างบารมีคือบุคคลต้นบุญต้นแบบที่ได้ร่วมกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาโดยไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆนำทรัพย์ที่หามาได้โดยยากสร้างเป็นวิหารทานถวายไว้ในพระพุทธศาสนาปรารถนาให้พระพุทธศาสนามีแต่ความเจริญรุ่งเรืองให้โลกียทรัพย์ได้แปรเปลี่ยนเป็นอริยทรัพย์นำความปีติและความภาคภูมิใจมาสู่ผู้ถวายจนสุดจะนับจะประมาณมิได้ หลังจากได้กลั่นดวงใจให้ใสสว่างดีแล้วคณะประธานเอกได้นำพุทธศาสนิกชนกล่าวคำถวายผ้าป่าสถาปนาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธในภาคใต้เปิดโอกาสให้ชาวพุทธทุกเพศทุกวัยที่อยู่ในดินแดนแถบนี้ได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาธรรมะเพื่อการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและดีงาม
โดยมีอาคารสถานที่อันเป็นสัปปายะไว้รองรับการสร้างบุญสร้างบารมีสร้างคนดีมีศีลธรรมคืนสู่สังคมและประเทศชาติสืบไปเราดีใจมากที่ได้มีโอกาสสถาปนาวิหารหลวงพ่อในวันนี้นะครับ เป็นความคาดหวังของผมและภรรยามาก ที่คิดว่าสักวันหนึ่งเราจะได้มีที่ปฏิบัติธรรมให้แก่คนภูเก็ตเพื่อให้คนภูเก็ตได้สั่งสมบารมีนะครับถ้าเรามีที่ภูเก็ตเราก็จะมีโอกาสดีที่ไม่ต้องเดินทางไปไกลนะครับแล้วก็คิดหวังว่าจะเป็นสิ่งที่เป็นมรดกธรรมให้กับคนภูเก็ตต่อไปในลูกหลานของเราเป็นวันพิเศษก็คือเป็นวันตอกเสาเข็มต้นแรกนะครับของมหาวิหารพระมงคลเทพมุนีที่จังหวัดภูเก็ตนะครับใจกลางเมืองเพราะฉะนั้นภูเก็ตจะกลายเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาในภาคใต้เลยนะครับเป็นการประกาศชัยภูมิเป็นการประกาศชัยชนะนะครับว่าหลวงปู่จะมาประดิษฐานที่ภาคใต้อย่างมั่นคงนะครับแล้วก็จะเป็นหลักชัยให้กับชาวใต้แล้วก็มาสร้างมหาวิหารนี้ให้สำเร็จเป็นอัศจรรย์ภายในปีเดียว2 ปีไม่เกินนี้เลยนะครับก่อนที่ช่วงเวลาสำคัญในพิธีตอกเสาเข็มมงคลต้นแรกจะดำเนินมาถึงพุทธบริษัท4ได้พร้อมใจกันกล่าวสรรเสริญธรรมะบทแรกพระธรรมจักรกัปปวัตนสูตรนำดวงใจมาเชื่อมไว้กับคำสอนอันล้ำค่าของพระพุทธองค์และเพื่อเพิ่มพูนดวงใจให้ยิ่งใสสว่างคณะศิษยานุศิษย์พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมเจริญสมาธิภาวนาเตรียมกายวาจาใจให้พร้อมต่อการรองรับบุญกุศลที่กำลังจะเกิดขึ้นเมื่อถึงเวลาสว่างท่านประธานสงฆ์ได้เมตตาโปรยรัตนชาติและปิดแผ่นทองณเสาเข็มมงคลต้นแรกเป็นปฐมฤกษ์เพื่อสถาปนาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรไว้เป็นศูนย์รวมใจชาวพุทธในภาคใต้จากนั้นท่านประธานเอกและประธานรองทุกคณะได้เป็นผู้แทนพุทธศาสนิกชนประกอบพิธีโปรยรัตนชาติปิดแผ่นทองเสาเอกมงคลต้นแรกเพื่อเป็นฐานรากรองรับวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรเพื่อการปักหลักและเผยแผ่พระพุทธศาสนาในแดนใต้ให้รุ่งเรืองเมื่อวิหารหลังนี้แล้วเสร็จจะได้ใช้เป็นสถานที่ประกอบบุญญกิจและรองรับการมาปฏิบัติธรรมของพุทธบริษัททั้ง4ให้พุทธบริษัทได้มีสถานที่อันงดงามเหมาะสมต่อการเรียนรู้และศึกษาถึงแก่นแท้ในคำสอนของพระพุทธองค์
ว่าเป็นพิธีตอกเสาเข็มต้นแรกนะคะในจังหวัดภูเก็ตนะคะเราไม่เคยมีมาก่อน แล้วก็ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตเนี่ยค่ะก็จะมีอาคารพระผู้ปราบมารเกิดขึ้นนะคะเพื่อประดิษฐานหลวงปู่สดวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะก็คือพวกเราชาวภูเก็ตนะคะก็ปลื้มปิติมากนะคะโดยเฉพาะครอบครัวเรานะคะได้มาอยู่ภูเก็ตแล้วก็ได้มากราบหลวงปู่ได้ตลอดเวลาทุกๆวันเหมือนท่านได้คุมบุญให้เราด้วยอะค่ะ ปลื้มใจนะครับที่ได้สร้างวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลนะครับและเสาเข็มได้ต่อขึ้นแล้วนะครับ ก็ขอเรียนเชิญพี่น้องลูกหลานหลวงปู่มาช่วยกันสร้างให้สำเร็จนะครับ ในพื้นที่ลานบุญศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตลูกหลานหลวงปู่พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชนพร้อมเพรียงกันเพื่อประกอบพิธีตอกเสาเข็มมงคลต้นแรกตอกย้ำความตั้งใจดีที่จะได้ร่วมแรงร่วมใจสถาปนาวิหารพระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรให้สำเร็จในเร็ววันเพื่อประโยชน์ในพระพุทธศาสนารองรับการมาสร้างบุญสร้างบารมีของทั้งคณะพระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนทุกเพศทุกวัยวันนี้นะคะก็ได้มีโอกาสมาร่วมบุญตอกเสาเข็มต้นแรกของการสร้างวิหารพระมงคลเทพมุนีนะคะ ที่จังหวัดภูเก็ตดีใจที่ได้มีโอกาสมาร่วมพิธีในวันนี้ เพราะว่าได้เป็นจุดเริ่มต้นของการเผยแผ่พระพุทธศาสนาและก็วิชาธรรมกายนะคะ วิหารพระมงคลเทพมุนีแห่งนี้จะเป็นศูนย์รวมใจของชาวพุทธได้มาศึกษาวิชาธรรมกายมาปฏิบัติธรรมลูกหลานหลวงปู่นะคะจะได้มากันทุกท่านเลยค่ะ ทุกช่วงเวลาดำเนินไปด้วยความศักดิ์สิทธิ์นำความชุ่มชื่นเย็นใจมาสู่คณะประธานเอกคณะประธานรองคณะเจ้าภาพรวมไปถึงพุทธศาสนิกชนทุกท่านเป็นอย่างยิ่งผู้ใดได้ถวายวิหารทานผู้นั้นได้ชื่อว่าให้สิ่งทั้งปวงย่อมเป็นผู้มีสุขในที่ทุกสถานในการทุกเมื่อทั้งยังได้เชื่อมสายบุญไว้กับพระเดชพระคุณหลวงปู่พระผู้ปราบมารเพื่อจะได้ตามติดสร้างบารมีกับท่านไปจนถึงที่สุดแห่งธรรม